โอ้โหดูเมฆฝนนะครับผมทุกวันเลยดำรอบเลยครับผมมืดตึ๊บตกทุกวันเลยมืดรอบด้านเลยครับผมฟ้าร้องด้วยสงสัยจะตกทั้งปีปีนี้